นาซาเตือนภัยพายุสุริยะวัฏจักรที่ 25 อันตรายกว่าที่คิด สิ่งที่ไทยต้องรับมือ คุณคิดว่าดวงอาทิตย์ที่เราเห็นทุกวันจะเหมือนเดิมตลอดไปไหมครับ ข้อมูลล่าสุดจากนาซากำลังบอกเราว่าไม่ครับ และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งไหนๆที่เคยบันทึกมา นักวิทยาศาสตร์เคยทำนายว่าดวงอาทิตย์กำลังจะหลับยาว แต่ดูเหมือนว่ามันถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมากลางคัน และกำลังบ้าคลั่งกว่าที่คาดการไว้มาก เรื่องนี้สำคัญกับเราทุกคน เพราะมันอาจส่งผลโดยตรงต่อสมาร์ทโฟนในมือคุณ สัญญาณ GPS ที่ใช้นำทาง และอาจทำให้ไฟฟ้าในบ้านของคุณดับวูบไปเลยก็ได้ครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน เราต้องเข้าใจวัฏจักรสุริยะก่อนนะครับ ปกติมันจะกินเวลาประมาณ 11 ปี วัฏจักรที่ 24 ที่ค่อนข้างสงบได้สิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการในเดือนธันวาคมปี 2019 ครับ และเราก็ได้เข้าสู่วัฏจักรสุริยะที่ 25 ซึ่งในตอนแรก NASA และ NOAA คาดการณ์ว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งวัฏจักรที่เงียบเหงา คล้ายกับครั้งก่อนหน้า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงกลับตรงกันข้าม กิจกรรมบนดวงอาทิตย์ ทั้งจำนวนจุดดับและพลังงานที่ปลดปล่อยออกมา พุ่งสูงขึ้นเร็ว และแรงกว่าที่คาดการไว้มาก การตื่นครั้งนี้จึงเป็นการตื่นที่ผิดปกติ และน่ากังวลเป็นอย่างยิ่งครับ เมื่อเราพูดถึงสภาพอากาศอวกาศ เรากำลังหมายถึงอนุภาคพลังงานสูง และรังสีที่ดวงอาทิตย์ปลดปล่อยออกมาครับ ตัวการสำคัญมีอยู่ 2 อย่างคือ ข้อที่ 1 เปลวสุริยะหรือ solar flare คือการระเบิดของรังสีพลังงานสูงที่พื้นผิวดวงอาทิตย์ แสงและรังสีจากการระเบิดนี้ใช้เวลาเดินทางมาถึงโลกเพียง 8 นาทีเท่านั้นครับ ข้อที่ 2 การปลดปล่อยมวลโคโรนาหรือ coronal mass ejection หรือ CME นี่คือการปลดปล่อยกลุ่มก้อนพลาสมาและสนามแม่เหล็กขนาดมหึมาออกจากดวงอาทิตย์ครับ มันเหมือนกับสึนามิในอวกาศที่เดินทางช้ากว่าเปลวสุริยะ โดยใช้เวลาประมาณ 1-3 วันในการเดินทางมาถึงโลก แต่เมื่อมันมาถึงพลังทำลายล้างของมันนั้นน่ากลัวกว่านั้นมากครับ ผลกระทบของมันไม่ใช่แค่เรื่องในนิยายวิทยาศาสตร์นะครับ ในปี 1859 ได้เกิดพายุสุริยะครั้งประวัติศาสตร์ Carrington Event ซึ่งรุนแรงจนทำให้ระบบโทรเลขทั่วโลกลัดวงจรและลุกเป็นไฟ ไกลเข้ามาอีกนิดในปี 1989 พายุสุริยะที่รุนแรงน้อยกว่ามาก ทำให้ไฟฟ้าดับทั่วทั้งรัฐควีเบกประเทศแคนาดานานถึง 9 ชั่วโมงครับ และล่าสุดเมื่อเดือนพฤษภาคม 2024 ที่ผ่านมา พายุแม่เหล็กโลกที่รุนแรงที่สุดในรอบ 20 ปี ก็ได้สร้างความปั่นป่วนให้กับระบบ GPS และทำให้เราเห็นแสงเหนือในพื้นที่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าพายุระดับ Carrington Event เกิดขึ้น ในยุคที่เราพึ่งพาเทคโนโลยีทุกอย่างแบบนี้ ความเสียหายจะมหาศาลขนาดไหน แล้วสำหรับประเทศไทยเราล่ะครับ เราจะได้รับผลกระทบอะไรบ้าง แม้ว่าประเทศไทยจะอยู่ในลัติจูดต่ำทำให้โอกาสเห็นแสงเหนือมีน้อยมาก แต่ผลกระทบที่เรามองไม่เห็นนั้นน่ากังวลกว่าเยอะครับ ดาวเทียมไทยคม หัวใจของการสื่อสารและทีวีของประเทศเรา อาจถูกอนุภาคพลังงานสูงรบกวนจนสัญญาณล่ม หรือในกรณีที่เลวร้ายที่สุดคือเสียหายถาวรได้ครับ ระบบ GPS และเศรษฐกิจดิจิทัล ลองนึกถึงบริการเรียกรถ Food Delivery การขนส่งสินค้าทั่วประเทศ หรือแม้แต่การทำธุรกรรมการเงินออนไลน์ที่ต้องอ้างอิงเวลาที่แม่นยำจากดาวเทียม หากระบบ GPS รวนเพียงไม่กี่ชั่วโมง อาจสร้างความโกลาหลทางเศรษฐกิจได้อย่างมหาศาลครับ โครงข่ายไฟฟ้า โดยเฉพาะในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC ที่มีโรงงานอุตสาหกรรมไฮเทคและสนามบินอุตภเปา หากเกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำในสายส่ง อาจทำให้หม้อแปลงระเบิดและเกิดไฟฟ้าดับเป็นวงกว้าง กระทบต่อภาคการผลิตที่สำคัญของประเทศครับ ในอดีตอาจยังไม่มีบันทึกผลกระทบที่รุนแรงต่อไทยโดยตรง แต่ด้วยการที่เราพึ่งพาเทคโนโลยีสูงขึ้นมากในปัจจุบัน ความเสี่ยงของเราจึงสูงขึ้นกว่าในอดีตอย่างเทียบไม่ได้เลยครับ แต่โชคดีที่เราไม่ได้นิ่งนอนใจครับ ปัจจุบัน NASA ESA และหน่วยงานอวกาศทั่วโลก
มีภารกิจเฝ้าสังเกตการดวงอาทิตย์ตลอด 24 ชั่วโมง เช่นยาน Parker Solar Probe ที่บินเข้าไปเฉียดดวงอาทิตย์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เพื่อเก็บข้อมูลและทำความเข้าใจดาวฤกษ์ของเราให้ดีที่สุดครับ การพยากรณ์สภาพอากาศอวกาศจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด เพื่อที่เราจะสามารถเตรียมการป้องกันโครงข่ายไฟฟ้า ดาวเทียม และระบบการสื่อสารที่สำคัญได้ทันท่วงทีครับ การตื่นขึ้นของดวงอาทิตย์ในครั้งนี้ คือเครื่องย้ำเตือนว่า ในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ เรายังต้องเรียนรู้อีกมากครับ ภัยคุกคามจากอวกาศเป็นเรื่องจริง และการเตรียมพร้อมด้วยความรู้คือกรอกป้องกันที่ดีที่สุดครับ ถ้าคุณชื่นชอบสาระความรู้เชิงลึกเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และอวกาศแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตาม หรือ Subscribe ช่องของเรา พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเรื่องราวสำคัญที่จะส่งผลต่ออนาคตของพวกเราทุกคนครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เกร็ดความรู้ หน่วยงานต่างๆ และกลุ่มอุตสาหกรรมจำนวนมากใช้การพยากรณ์วัฏจักรสุริยะ วัฏจักรสุริยะมีความสำคัญต่อการกำหนดอายุการใช้งานของดาวเทียมในวงโคจรต่ำของโลก เนื่องจากแรงต้านของดาวเทียมมีความสัมพันธ์กับวัฏจักรสุริยะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อแสดงด้วยค่า f 10.7 เซนติเมตร ค่าสูงสุดของดวงอาทิตย์ที่สูงขึ้นจะลดอายุการใช้งานของดาวเทียม และค่าสูงสุดของดวงอาทิตย์ที่ต่ำลงจะยืดอายุการใช้งานของดาวเทียม นอกจากนี้การพยากรณ์ยังให้ภาพรวมคร่าวๆเกี่ยวกับความถี่ของพายุในอวกาศทุกประเภท ตั้งแต่คลื่นวิทยุดับ พายุแม่เหล็กโลก และพายุรังสี จึงถูกนำมาใช้โดยหลายอุตสาหกรรมเพื่อประเมินผลกระทบที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากสภาพอากาศในอวกาศในปีต่อๆไป คาดว่าวัฏจักรสุริยะที่ 26 จะเริ่มต้นขึ้นในช่วงระหว่างเดือนมกราคม 2029 ถึงเดือนธันวาคม 2032 ครับ